อธิบายและสาธิตการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวนะคะในกีฬาวอลเลย์บอลนะคะการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวนะคะมี3แบบนะคะคือการเคลื่อนที่ไปด้านหน้าการเคลื่อนที่ไปด้านข้างแล้วก็การเคลื่อนที่ไปด้านหลังนะคะต่อไปนะคะจะเป็นแบบการเคลื่อนที่แบบที่3นะคะคือการเคลื่อนที่ไปด้านหลังนะคะในลักษณะการเคลื่อนที่ไปด้านหลังนะคะคือเราจะพูดถึงเป็นจังหวะบอลที่มันจะเลยหัวเราไปแล้วนะคะแล้วเราก็จะถอยหลังก้าวถอยหลังนะคะไปอันเดอร์บอลหรือเคลื่อนที่หาบอลค่ะ